ที่ยืนอยู่ นึกว่าจะให้เลี้ยวเลยไม่ได้ ไฟแดงอยู่รบกวนดับเครื่องแล้วก็ไปเรียกกับเสียงเจ้าที่ดูนะครับ นี่ 22 กันยา 2565เอกสารรถได้บอกมาไหม โอ้ไม่ได้เอามาเลยพี่ ไม่ได้พกมาเลยนะเราอยู่ที่ไหน อยู่ลาดพร้าวซอยหนึ่งครับ นี่มันรับอะไรไปเนี่ย ผมจะไปรับสตาร์บัคตรงเนี้ยสำนักงานใหญ่อะไรไม่รู้เนี่ย เอาเป็นว่าคราวนี้ผมว่ากล่าวตักเตือนไปก่อนนะ ขอบคุณครับพี่คราวนี้ผมว่ากล่าวตักเตือนไปก่อนนะคราวนี้ผมว่ากล่าวตักเตือนไปก่อนนะของเราถ้าผิดหนึ่งก็หาปรับไฟแดง500แล้วยังไฟแดงอยู่เลยไม่เคยมา2ข้อหาไม่พกเอกสารรถอีก200ภาษีต่อไหม ต่อพี่ต่อ ต่อติดเรียบร้อยนะติดแล้วเป็น2ข้อหา แต่ว่า ถ้าโดนปรับก็700นะผ่อนอยู่ไหม พออยู่ครับ ผ่อนอยู่ถ่ายหน้าเรียกผิดรถไว้เจ้าหน้าที่เรียกก่อนให้ดูเลย ให้มันตรงกับป้ายทะเบียนนะพอดูอันตรงกับป้ายทะเบียนเขาก็ปล่อยแต่ถ้าไม่ตรงเขาสามารถยึดรถได้เพื่อตรวจสอบทีหลังเราเอาเอกสารรถมายื่นที่สน.เมื่อไหร่ที่ได้รถคืนไปนะตามกฎหมาย ได้ ประมาณนี้แล้วก็ใบขับขี่เนี่ยสำคัญที่สุดเลย ครับ ถ้าเกิดว่าเรากลัวลืมโหลดแอปขนส่งมา DLT ตอนนี้ใช้ได้แล้วใช่ไหม ใช้ได้สน.ไหนใช้ไม่ได้เถียงเขาเลย